ค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนดูสิหุ่นยนต์โกโกวามาทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์กับเจ้าลาบูบูชาวสวนด้วยนะวันนี้หุ่นยนต์โกโกวาเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่คอยปกป้องฟาร์มแห่งนี้อยู่เพื่อป้องกันอันตรายต่อสัตว์ประหลาดก็ต้องมีหุ่นยนต์โกโกวาคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำสวนผลไม้หุ่นยนต์โกโกวาก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งเพื่อให้ฟาร์มแห่งนี้ผลผลิตออกมาเยอะๆเลยดูสิลาบูบูชาวสวนกำลังขุดดินอย่างขยันขันแข็งแต่ว่าดูลูกๆของเขาสิมาซนที่ไร่นาอีกแล้วเจ้าลาบูบูเด็กน้อยนี่มันซนจริงๆเลยหุ่นยนต์โกโกวาเมื่อทำไร่ทำสวนเสร็จก็พาช้างแล้วก็สัตว์ต่างๆออกมาเดินเล่นแต่ก็ไม่วายที่จะมีเจ้าลาบูบูตัวเล็กตัวน้อยออกมาก่อกวนอยู่ตลอดเวลาเด็กก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะซนตามภาษาเด็กนั่นแหละเมื่อผลผลิตของเขาเติบโตและมีมากมายเขาก็นำมาแจกจ่ายให้กับไดโนเสาร์ในป่าถ้าเป็นไดโนเสาร์กินพืชก็ต้องกินแอปเปิ้ลสิถึงจะถูกแล้วแต่ถ้าเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อหุ่นยนต์โกโกวาและลาบูบูชาวสวนก็มีเนื้อสัตว์ต่างๆมาให้ไดโนเสาร์กินนะอีรัสโมโซลัสไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำก็ชอบกินปลาส่วนเจ้าแรปเตอร์ก็ชอบกินเนื้อมากๆเลยสัตว์ทั้งหลายและไดโนเสาร์ก็ต่างมีความชื่นชอบในหุ่นยนต์โกโกวาและลาบูบูเป็นมากๆเลยและแล้ววันหนึ่งก็มีเจ้าสัตว์ประหลาดไซเลนเฮดหัวตุ๊กแกออกมาอาละวาดที่ฟาร์มแห่งนี้สัตว์ประหลาดมาแล้วจ้าไหนเจ้าลาบูบูมันอยู่ที่ไหนฉันอยากจับไปเป็นตุ๊กตาแสนสนุกของฉันซะแล้วสิดูเหมือนว่าเจ้าไซเลนเฮดหัวตุ๊กแกจะมีจุดมุ่งหมายในการมาจับลูกๆของลาบูบูไปเรียบร้อยในที่สุดก็จับลูกๆมันมาได้แล้วเจ้าไซเลนเฮดเหล่านี้ดูท่าจะชอบก่อกวนฟาร์มของลาบูบูมากเลยเมื่อเจ้าสัตว์ประหลาดร้ายไซเลนเฮดหัวตุ๊กแกได้ลาบูบูไปก็นำไปเข้ากล่องเพื่อทำอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าทุกคนลงไปกล่องซะเจ้าพวกเด็กๆลาบูบูแล้วก็ลงกันไปอยู่ให้ดีๆล่ะเดี๋ยวฉันจะทำการเมื่อเจ้าไซเลนเฮดหัวตุ๊กแกจับเหล่าเด็กๆลาบูบูออกมาเพื่อรวมร่างกันกลายเป็นสัตว์ประหลาดเด็กหน้าตาน่าเกลียดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเมื่อหุ่นยนต์โกโกวาทราบข่าวว่าลูกๆถูกจับไปหุ่นยนต์โกโกวาก็รีบวิ่งเข้าไปในฟาร์มเพื่อแจ้งข่าวให้กับลาบูบูทราบแล้วก็เตรียมตัวหยิบปืนออกไล่ล่าสัตว์ประหลาดได้เมื่อหุ่นยนต์โกโกวาเตรียมตัวพร้อมแล้วก็เตรียมออกไล่ล่าเจ้าสัตว์ประหลาดได้ลุยมันเลยหุ่นยนต์โกโกวาอีเนี่ยคิดว่าข้าจะกลัวกระสุนกระจอกหรือไงแต่ดูเหมือนว่าเจ้าสัตว์ประหลาดมันจะสามารถกันกระสุนของหุ่นยนต์โกโกวาได้ด้วยแหละทุกคนดูท่าน่ะมันจะโกรธหน้าดูแล้วเจ้าตัวนี้เอามีดปังตอของฉันไปกินหน่อยเป็นยังไงดูมันจะโต้ตอบหุ่นยนต์โกโกวากลับมาแล้วไป
ามีดมาหุ่นยนต์โกโกวาต้องระวังด้วยนะ กระจอกซะเหลือเกินหุ่นยนต์โกโกวา แต่ดูเหมือนหุ่นยนต์โกโกวาเราจะพลาดท่าเสียทีที่กับจัดสัตว์ประหลาดไปแล้วอ่ะรู้สึกว่าจะระเบิดหายไปแล้ว เจ้าลาบูบูชาวสวนก็เห็นว่าหุ่นยนต์โกโกวาที่คอยปกป้องฟาร์มแห่งนี้พลาดท่าเสียทีไปซะแล้ว ก็เลยต้องโทรเรียกอุปกรณ์เสริม เพื่อเรียกเหล่าฮีโร่มาช่วยจัดการแล้ว ถึงเวลาลูกบอลเรียกฮีโร่สุดยอดลูกบอลสามารถเรียกฮีโร่ออกมาได้แล้ว นั่นคือ คุณฮักยักษ์เขียวของเรานี่เอง ในที่สุดเราก็เรียกคุณฮักยักษ์เขียวกล้ามโตออกมาได้แล้วนะ ดูสิทุกคนคุณฮักปารถถังใส่มันไปแล้ว มาให้จับกินซะดีๆอะไรอ่ะ โดนรถถังคุณฮักหน่อยเป็นไง แต่ดูเหมือนเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันจะไม่เป็นอะไรเลยทุกคน เอาปังตอไปกินซะ จะโกรธหน้าดูมันกำลังปามีดใส่คุณฮักเราแล้ว คุณฮักลุกขึ้นก่อนอย่าเพิ่งนอน มันปามีดมาแล้ว กระจอกจริงๆเฉพาะฮีโร่เนี่ย เอ้าเขาปามีดมาแล้วไงเอามือไปรับมันล่ะ แบบนี้มือคุณฮักก็เป็นแผลแย่เลยสิ เมื่อลาบูบูชาวสวนรู้ข่าวว่าคุณฮักพ่ายแพ้ก็โทรเรียกเพื่อนสนิทที่มาจากไทม์แมชชีนนั่นคือโดเรมอนของเรานั่นเอง เมื่อโดเรมอนทราบข่าวดังนั้นก็รีบเตรียมของวิเศษใส่หม้อปรุงเพื่อที่จะได้นำไปให้คุณฮักเพื่อเสริมพลังต่อไป เรียบร้อยเราได้หลอดยาวิเศษมาแล้ว1หลอดเรามาดูกันว่ามันจะมีประสิทธิภาพในการเพิ่มพลังให้คุณฮักได้มากแค่ไหนไม่ใช่ยาเสริมพลังนี่นามันเป็นอุปกรณ์เสริมให้คุณฮักเอาไว้ใช้ต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดดูสิขนาดช้างตัวใหญ่ยังวิ่งหนีเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เลยทุกคน จะหนีไปไหนมาให้จับกินซะดีๆเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันตัวสั่นๆล่ะ สุดยอดเจ้าสัตว์ประหลาดเจอน้ำยาเวทมนต์ของโดเรมอนเข้าไปทำให้มันระเบิดหายไปเลยแต่ว่าเราลืมไปว่ายังมีตัวหัวหน้ามันอีกตัวหนึ่งก็คือไซเลนเทสหัวตุ๊กแกนั่นเองสมน้ำหน้ามันเจ้าไซเลนเทสหัวตุ๊กแกชอบมาอาละวาดที่ฟาร์มดีนักฮักกระโดดแท็กทีเดียวล่วงลงมามึนหัวเลยไม่ล่ะเหล่าเด็กๆรู้ข่าวดังนั้นก็รีบมาช่วยกันลุมสกรรมเจ้าไซเลนเทสหัวตุ๊กแกใหญ่เลยเป็นยังไงล่ะแบนตะละตะแต่ไปเลยในที่สุดเราก็จัดการเหล่าสัตว์ประหลาดแล้วทำให้ฟาร์มของเรามีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นเพียงการ์ตูนที่เราให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกสนานนะมันไม่มีอยู่จริงหรอกเรื่องราวเหล่านี้ว้าววันนี้ลูกของฮักมาช่วยปกป้องไดโนเสาร์นะไดโนเสาร์กำลังออกไข่กันใหญ่เลยทุกคนดูสิเสียงอะไรทำไมพื้นมันสั่นๆได้แย่แล้วมี
แผ่นดินไหวที่จูราสสิคพาร์คเราเนี่ยไดโนเสาร์รีบพาไข่วิ่งก่อนนี่มันหลุมอะไรกัน มาจับกินซะดี โอ้โหนี่มันเจ้าฮักหัวการ์ตูนแคทกับฮักหัวไซเลนเฮดนี่นะมันขี่มือปีศาจอีกแล้วเนี่ย ๆที่ไหนเจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน นี่มันมาจับไดโนเสาร์กินอีกแล้วเหรอเนี่ยมันยังไม่เข็ดจากรอบที่แล้วอีกเหรอว่าแต่นี่มันวิ่งไปจับไดโนเสาร์แล้วหรือเปล่าไดโนเสาร์รู้ตัวหรือยัง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มันเอาไข่ไดโนเสาร์ไปแล้วอี๋ ลาบปาก เจ้าพวกนี้อะทำไมมันดูร้ายกาจขนาดนี้ล่ะเนี่ยมันเอาไข่ไดโนเสาร์ไม่พอมันยังจับแม่ไดโนเสาร์ไปด้วยเหรอเนี่ยมันจับไปหมดจูราสสิคพาร์คเราเลยอ่ะคุณฮักดูสิลูกฮักอะร้องไห้ใหญ่เลยไม่ต้องร้องนะฮักเบบีเดี๋ยวก็มีคนมาช่วย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นั่นไงมันจับไดโนเสาร์เข้าหลอดทดลองไปแล้วอย่าบอกนะว่ามันเอาไดโนเสาร์รวมร่างกับเจ้าสกิบิดี้ทีวีแมนเนี่ยมันเริ่มการรวมร่างแล้วทุกคนดูสิหลอดทดลองจะแตกแล้วโอ้โห เรียบร้อย นี่มันสกิบิดี้หัวไทยสลัดท็อปนี่นะแย่แล้วนี่มันแปลงร่างไดโนเสาร์แล้วเหรอเนี่ย จับย่างกินเลยซะดีมาไดโนเสาร์ อย่าบอกนะว่ามันจะเอาทีเล็กอะรวมร่างกับสกิบิดี้นี่มันทีวีวูแมนนี่นะมันเริ่มการทดลองแล้วล่ะทุกคนหลอดทดลองจะแตกแล้วโอ้โห เรียบร้อย นี่มันทีวีวูแมนหัวเจ้าทีเล็กเรานี่นะดูสิทุกคนฟันแหลมคมมากๆเลยอะ ลาบปาก แล้วนี่มันเจ้าแรปเตอร์นี่นะชัดเลยนี่มันเอาเจ้าแรปเตอร์รวมร่างกับคาเมล่าแมนเหรอเนี่ยหลอดทดลองจะระเบิดแล้วโอ้โห เรียบร้อย คาเมล่าแมนหัวแรปเตอร์ ซะดี แย่แล้วทุกคนมันแปลงร่างเพื่อไปจับไดโนเสาร์เราหุ่นยนต์โกโกวาฝากจัดการเจ้าเหลาสัตว์ประหลาดด้วยลุยเลยอย่างนั้นยิงมันให้ไส้แตกไปเลย มันแก๊งวายร้ายอยู่แล้ว โอ้โหมันไปป่วนเมืองแล้วทุกคน แบบนี้ต้องเล็งหัว สุดยอดโกโกวาเด็ดหัวเจ้าไดโนเสาร์ปีศาจซะ ไม่นะ สุดยอดไปเลยโกโกวายังเหลือหัวเจ้าแรปเตอร์อีก ฝากไปก่อนเถอะ โอ้โหหุ่นยนต์โกโกวาได้สุดยอดจริงๆอ่ะจัดการเจ้าสกิบิดี้ที่แปลงร่างไดโนเสาร์เราได้แล้ว ต่อไปก็ไปจัดการหุ่นยนต์โกโกวามันอยู่ข้างหลัง
หันหลังไปเดี๋ยวนี้ อย่างนั้นแหละ ข้าเหรอ ระวังด้วยนะ เจ้าตัวเนี้ยดูมันจะร้ายกาจต้องใช้พลังขั้นสูงสุดไปเลย จะไปคุยกับลากมะม่วงซะ ใครจะชนะกันล่ะเนี่ย ดูท่าเจ้าสัตว์ประหลาดมันจะไม่เป็นอะไรเลยอะทุกคนฮะ จบนี่นา เจ้าฮักหัวการ์ตูนแคทมันบังคับมือปีศาจให้มาโจมตีโกโกวาแล้วอะทุกคนโกโกวาเราระเบิดหายไปไหนแล้วเนี่ยเจ้าเนี่ยมันถ้าจะร้ายหน้าดูอะสงสัยอะต้องขอกำลังเสริมมาล่ะมาช่วยเหล่าโกโกวาและไดโนเสาร์หน่อยอะไรอะอะไรอะอันนี้มันสัญญาณอะไรเนี่ยเหมือนขอความช่วยเหลืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันเป็นลูกค้างคาวอ๋อนี่มันแบทแมนนี่นา มาเลยเจ้าแบทแมน เดี๋ยวก็รู้นี่แบทแมนเชโนไฟค่อยย่องไปค่อยย่องไปลุยมันเลย เป็นยังไงล่ะ กับข้าเหรอ เอาเดี๋ยวนะนี่มันปล่อยลูกบอลไฟอะไรมาเนี่ยแบทแมนระวัง อะไรเนี่ยทำไมมันถึงไม่เป็นอะไรเลย สุดยอดแบทแมนเอาผ้าคลุมป้องกันไฟไว้ได้แล้ว จังหวะนี้แหละซัดมันเลย สุดยอดในที่สุดเราก็ไล่เจ้าการ์ตูนแคทออกจากคุณฮักได้แล้วสมน้ำหน้ามันระเบิดหายไปซะเจ้าสัตว์ประหลาด มึงอาจทำเพื่อนข้าหรือไง อ้าวเราลืมเจ้าฮักหัวไซเลนเฮดไปเลยแย่แล้วทุกคนเจ้าตัวเนี้ยมันปล่อยสายฟ้ามาแล้วแบทแมนระวังสายฟ้าด้วยกระจอกจริงๆเจ้าแบทแมน สงสัยคุณแบทแมนเราจะแพ้สายฟ้ามันนะเนี่ยแล้วนี่ทำอะไรอ่ะเจ้ามือปีศาจมันจับคุณแบทแมนไปไหนกันแย่แล้วทุกคนมันขี่มือปีศาจจับคุณแบทแมนอ่ะลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อยมนุษย์ข้างขาวลงมาจากท้องฟ้าอันสูงสุดเลยอะเนี่ยไม่นะจะตกลงมาในเมืองแล้วโอ้โหแบทแมนระเบิดหายไปเลยอะมีสัญญาณเตือนภัยเกิดขึ้นที่เมืองแล้วล่ะทุกคนไม่ใช่สัญญาณเตือนภัยเมื่อกี้ก่อนที่แบ็คแมนจะล้มแบ็คแมนได้ส่งสัญญาณความช่วยเหลือไปถึงซุปเปอร์แมนเอาล่ะยานของแบ็คแมนมารับแบ็คแมนขึ้นยานไปแล้วแล้วก็ปล่อยลำแสงจากยานซะด้วยแล้วซุปเปอร์แมนก็มาช่วยแบ็คแมนโดยการปล่อยลำแสงมารอบนี้แกไม่รอดอะไรเกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงล่ะ เจอการรวมพลังของแบ็คแมนและซุปเปอร์แมนหน่อยเป็นไง หน่อยนะแก จังหวะนี้ละซับมันให้เป็นชิ้นๆไปเลยโอ้โหเจ้าไปเจอดาบของจริง
โอ้สู้เขาอย่างนั้นแหละสุดยอดในที่สุดแบทแมนกับซูเปอร์แมนก็ช่วยเหล่าไดโนเสาร์แล้วเจ้าสัตว์ประหลาดต่างๆก็หายไปหมดเราก็ได้ไดโนเสาร์กับคุณฮักเบบีกลับมาเลี้ยงดูที่จูราสสิคพาร์คเหมือนเดิมโอ้ยคุณฮักเขาให้มาเลี้ยงไดโนเสาร์มาแอบงีบอยู่ตรงนี้นี่เองเจ้าทีเล็กปลุกหน่อยทีเล็กปลุกหน่อยนี่ไม่ใช่เสียงทีเล็กปลุกนี่อันนี้มันเสียงสเนเฮดหัวตุ๊กแก เสร็จแล้ว แย่แล้วทุกคนเจ้าสเนเฮดหัวตุ๊กแกมันมาบุกจูราสสิคพาร์คเราอีกแล้วดูสิมันดูดไดโนเสาร์และไข่ไดโนเสาร์แล้วไปหมดเลยคุณฮักโกรธใหญ่แล้วอ่ะดูสิฮักกดตัวแดงเลยขโมยไข่ไดโนเสาร์และเหล่าไดโนเสาร์คุณฮักไปโดเรมอนมีของวิเศษอะไรมาช่วยคุณฮักหน่อยอะไรเนี่ยโดเรมอนมาช่วยแล้วโอ้โหผ้าคลุมแยกล่างแล้วแปลงสภาพอ่ะดูสิคุณฮักสีเขียวสีแดงสีฟ้าแล้วมีฮักบัตเตอร์ซะด้วย คิดว่าข้าจะกลัวฮักหรือไง เดี๋ยวก็รู้มา4 ตัวนะคะรอบนี้จะบอกให้เอ๊ะว่าแต่มันยิงลำแสงอะไรมาเนี่ยเจ้าสเนนหัวตุ๊กแกเนี่ยแล้วมันก็โยนหัวสัตว์ประหลาดลงมาจาก UFO ด้วยเหรอเนี่ยว่าแต่มันโยนทำอะไรกันมาเลยฮักตัวเขียว คุณฮักระวังด้วยมันยิงเลเซอร์มาแล้วหัวคุณฮักเรากระเด็นหายไปเลยทุกคนทำยังไงดี อะไรเนี่ยอะไรนี่มันเอาหัวไซเลนเฮดมาใส่หัวฮักเรากลายเป็นยักษ์เขียวหัวไซเลนเฮดไปแล้วจะบอกนะนี่มันจะแปลงยักษ์ฮักยักษ์เขียวเรากลายเป็นฮักประหลาดหมดเลยอะเนี่ยนี่เป็นหัวเจ้าแคทแนปนะกลายเป็นฮักยักษ์เขียวหัวแคทแนปไปแล้วรอบเนี้ยเจ้าไซเลนเฮดหัวตุ๊กแกมันเล่นแรงจังแล้วนี่มันจะแปลงร่างคุณฮักเราอ่ะเป็นหัวอะไรต่อไปหัวโกโกวาหรือเนี่ยแปลงร่างฮักเราอ่ะเป็นหัวโกโกวาไปแล้วอันนี้มันฮักยักษ์แดงหัวโกโกวานี่นะโอ้โหฮักสีชมพูแล้วหัวหลุดไปแล้วทุกคนแล้วมันจะเอาหัวอะไรมาใส่เนี่ยกลายร่างเป็นฮักหัวการ์ตูนแคทไปซะแล้วแย่แล้วล่ะฮักต่างๆที่เรียกมาแปลงร่างเป็นฮักหัวสัตว์ประหลาดไปแล้วอ่ะขอกำลังเสริมมาช่วยคุณฮักและไดโนเสาร์หน่อยว้าวนี่มันไอรอนแมนนี่นาสุดยอดไปเลยไอรอนแมนฝากจัดการเหล่าสัตว์ประหลาดด้วยมาเลยไอรอนแมนโอ้โห
มันแปลงร่างรวมตัวกันอย่างเงี้ยน่ากลัวชะมัดเลยอะไอรอนแมนระวังด้วยนะเจ้าพวกนี้ก็จะเก่ง คิดว่าเขาจะแพ้ง่ายๆเหรอ เห็นไหมล่ะมันไม่เป็นอะไรเลย มันปล่อยพลังมาแล้ว แล้วทำไมพลังมันมีหลากสีขนาดนี้ล่ะ โอ้โห เมื่อกี้เป็นพลังดินน้ำไฟลมนี่นะไอรอนแมนระวัง ไอรอนแมนเราจะไหวไหมเนี่ย นั่นไง ไฟช็อตซะแล้ว โอ้โห นี่มันยังเสกหินมากระแทกไอรอนแมนเราอีกเหรอเนี่ย แย่แล้วทุกคนไอรอนแมนอะระเบิดหายไปแล้ว โดเรมอนโดเรมอน ขออะไรวิเศษมาช่วยไอรอนแมนหน่อย สุดยอดโดเรมอนอัปเกรดไอรอนแมนเราให้เป็นไอรอนแมนบัสเตอร์ไปซะแล้ว มาเลย ลุย สุดยอด โดนเตะทีเดียวหัวหลุดไปเลย จังหวะนี่แหละปล่อยลำแสงซะหน่อย เจอพลังฮักบัสเตอร์หน่อยเป็นไง อะไรเกิดอะไรขึ้น หายไปซะ หน่อย ยอ นะ ด แก คุณฮักกายร่างกลับเป็นฮักเหมือนเดิมแล้ว สู้กับข้าเหรอ ระวังด้วยนะเจ้าตัวนี้ดูท่าจะเก่งน่าดูนะเป็นฮักหัวไซเลนเฮดซะด้วยอีแน่ทีเดียว หัวกระจายไปเลย เย้ในที่สุดเราก็ได้ล่าของฮักกลับมาแล้ว ขอที่เก่งกว่านี้ได้ไหม อุ้ยเจ้าตัวนี้ท่าจะเก่งน่าดูอ่ะมันพ่นไฟได้ด้วยนะทุกคนไอรอนแมนระวังด้วยนะ โธ่ก็นึกว่าจะเก่งเจ้าการ์ตูนแคทหัวหลุดซะแล้วคืนร่างฮักเรากลับมาเดี๋ยวนี้เลย ในที่สุดเราก็คืนร่างฮักกลับได้ทุกคนแล้ว เอาล่ะรวมร่างเป็นคุณฮักแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งแยกร่างแล้วมันยิงหัวเราหลุดหมดต้องรวมร่างกันใหม่ หนีก่อนดีกว่า แกหนีไม่พ้นอยู่แล้วเจ้าตัวร้ายเสลียนหัวที่แกรับพลังไปไอ้แน่สมน้ำหน้ามันกระเด็นหลุดออกจากยาน UFO เลยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของเรานะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกในการช่วยไดโนเสาร์ของเราต่อไปจะสนุกไหมล่ะบ๊ายบาย